รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็ก High Tech ผมพี่หลามจิโกไอที ผมแพทลูกพี่หลามครับผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับ เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับกับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจนำเอาความรู้รอบๆตัวเรานะครับมาทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ในช่วงแรกของเราชื่อช่วงว่าสนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรดีครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของ นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์อยู่วันนี้เราจะไปถึงท่านไหนครับเซอร์ไอแซคนิวตันโอ้โหนี่นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับเรื่องช่วงที่2ของรายการเราชื่อช่วงทันโลกทันเทคครับวันนี้น้องพีชจะนำเสนอเรื่องอะไรครับกล้องถ่ายภาพครับครับยังไงครับเราอยากรู้เรื่องอะไรครับใครเป็นคนคิดค้นกล้องถ่ายภาพโอ้ยนี่นะฮะเราเคยนำเสนอเรื่องของกล้องดิจิทัลไปแล้วนะฮะตอนนั้นพูดเรื่องบริษัทโกดักไปแล้ววันนี้เราจะย้อนลึกไปกว่านั้นอีกว่าอยู่ดีๆมนุษย์เราสามารถเอาภาพที่เราเห็นเก็บลงมาบนกระดาษได้อย่างไรโอ้โหแล้วทำไมกล้องถ่ายรูปถึงเรียกว่าคาเมราวันนี้เราจะพิสูจน์เรื่องนี้กันนะครับในช่วงระวังภัยไซเบอร์วันนี้นะครับก็มีข้อมูลดีๆมาให้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะเอาความเชื่อผิดๆที่มักจะส่งต่อกันบนโลกโซเชียลเอามาเฉลยความจริงว่าที่ส่งต่อกันไปนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ผิดบ้างเดี๋ยวได้รู้กันไปพบกับช่วงแรกของรายการกันเลยสนุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งฮะเซอร์ไอแซคนิวตันครับโอ้โหนี่ครับชื่อนี้นี่นะเป็นชื่อที่สุดยอดมากๆนะครับทุกครั้งที่เราได้รับฟังเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับเราจะได้ยินชื่อของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยมากมายจริงๆเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นชาวอังกฤษครับนะฮะเกิดเมื่อ4 มกราคมปีคริสตศักราช1643ก็เป็นยุคต่อเนื่องมาจากกาลิเลโอนะครับในยุค 1,500 กว่าพอเข้าสู่ยุคปี 1,600 ก็เป็นยุคของเซอร์ไอแซคนิวตันและนักวิทยาศาสตร์อีกหลายๆคนในช่วงนั้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในรายการของเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะนำเสนอนักวิทยาศาสตร์เพียงแค่คนเดียวจริงๆในยุคเดียวกันเนี่ยมีหลายท่านมากที่มีคุณประโยชน์ต่อวงการวิทยาศาสตร์มากแต่เรานำเสนอได้ไม่ครบทุกท่านต้องขออภัยด้วยนะครับเรามาดูกันครับว่าทางด้านการเรียนรู้ของเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยสนใจเป็นพิเศษกับวิชาที่ชื่อว่าฟิสิกส์คือการหาเหตุผลการใส่สูตรคำนวณการทำตัวเลขมาประกอบเพื่อที่ให้ได้คำตอบจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานอกจากนี้ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันยังถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีคำว่าเล่นแร่แปรธาตุเคยได้ยินคำนี้ไหมครับเคยได้ยินตอนนั้นพ่อเปิดทีวีเกี่ยวกับไอแซคนิวตันแล้วพี่ก็กำลังจะถามพ่อเล่นแร่แปรธาตุแปลว่าอะไรคำว่าเล่นแร่แปรธาตุในยุคแรกๆมันต่างจากยุควันนี้นะทุกวันนี้คือการดัดแปลงเล่นแร่แปรธาตุคือการดัดแปลงเช่นทำไฟที่ร้อนให้กลายเป็นไฟเย็นไฟเย็นคือเราสามารถเอามือไปจับไฟนั้นได้โดยที่เราไม่รู้สึกร้อนมือนั่นคือการเล่นแร่แปรธาตุในปัจจุบันแต่ในสมัยก่อนเนี่ยการเล่นแร่แปรธาตุคือการนำสิ่งที่อยู่ใต้พื้นโลกหรือสิ่งที่อยู่บนผิวโลกนี่แหละเอามาใช้ประโยชน์มากกว่าเดิมที่มันเคยเป็นเช่นเราขุดถลุงก้อนแร่ในดินขึ้นมาถลุงออกมาเป็นชิ้นแร่เอามาหลอมกันเป็นเหล็กอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุนอกจากเล่นแร่แปรธาตุนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันยังทำเรื่องของวงการคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ไปจนถึง
เรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าเศรษฐศาสตร์ การวางแผนเศรษฐศาสตร์แห่งชาติเลย เป็นคนมีความรู้หลากหลายด้านมากๆนะครับ เรามาดูกฎต่างๆที่เซอร์ไอแซคนิวตันทำขึ้นมานะครับเขาสงสัย มี 3 เรื่อง 3 ข้อ เขาสงสัยเรื่องก่อนหน้าที่จะมี 3 ข้อนั้น เรื่องของการเคลื่อนที่นำไปสู่ความแรงโน้มถ่วงนะเขาบอกว่ามีวันหนึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล แล้วก็ตกมาใส่ และ หั แอปเปิล ว ก็หล่นลงมานะครับไอแซคนิวตันก็ตั้งคำถามว่าทำไมทุกอย่างมันถึงตกลงสู่พื้นโลก มันจะต้องมีแรงอะไรบางอย่างที่ดึงทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเราให้ติดพื้นโลกเอาไว้ แล้วแรงนั้นน่ะไอแซคนิวตันเขามองไปไกลกว่านั้นนะเขามองว่าแรงนั้นน่ะน่าจะมีแรงมากพอที่จะดึงเอาไอ้ก้อนกลมๆที่ลอยอยู่บนฟ้าน่ะที่เรียกว่าดวงจันทร์เนี่ยดึงเอาไว้ด้วยไม่ให้มันออกจากโลกไม่ให้มันอยู่ไกลจากโลกไปกว่านี้เขาก็เริ่มหาคำอธิบายเรื่องนี้ สรุปออกมาเป็นทฤษฎีของแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงเกิดจากมวลที่มีมหาศาลอยู่ในโลกเรา ครับ ดาวทุกดวงมีมวล ครับ ดาวทุกดวงก็จะมีแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงก็จะดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาจุดศูนย์กลางของเรา ของทุกอย่างที่เราโยนขึ้นไปก็จะตกลงสู่พื้นโลก เพราะว่ามันก็จะมุ่งหน้าลงสู่จุดศูนย์กลาง ครับ แล้วนิวตันก็ยังอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงต่อไปอีกว่า ที่เราโคจรรอบดวงอาทิตย์เพราะดวงอาทิตย์มีมวลที่ใหญ่มากๆ แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จึงมีพลังมหาศาลที่สามารถดึงดาวทุกดวงให้หมุนรอบตัวเองได้ นอกจากนี้ครับกฎการเคลื่อนที่กฎแรงโน้มถ่วงนิวตันก็ยังสงสัยว่าถ้าเราตั้งทฤษฎีขึ้นมาสำหรับสิ่งต่างๆ ที่เคลื่อนที่ เราจะได้กฎการเคลื่อนที่ 3 กฎด้วยกัน กฎข้อแรกคือกฎของความเฉื่อย แรงเฉย กฎของความเฉื่อยครับเช่น วัตถุที่ตั้งอยู่นิ่งๆสมมติพีทยืนขึ้นปั๊บแน่นะฮะพีทยืนขึ้นพีทยืนนิ่งๆตอนนี้พีทมีแรงเฉื่อยอยู่ที่ตัวพีทเอง อือฮึ เพราะว่าไม่มีแรงกระทำใดๆมาทำให้พีทเคลื่อนที่ ครับ พีทก็เลยมีแรงเฉื่อยแล้วก็อยู่กับที่ขึ้นมาครับ นั่งลงได้กฎข้อที่ 2 คือกฎของความเร่งนะครับเมื่อแรงผลลัพธ์ไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุจะมีความเร่งไปในทิศทางเดียวกันกับแรงนั้น สมมุติเราวางวัตถุขึ้นมาชิ้นหนึ่งเอามือผลักวัตถุนั้นไปปั๊บมีแรงมากระทำวัตถุนั้นก็จะเคลื่อนที่เราเตะฟุตบอลก็จะลอยไปตามทิศทางที่เราเตะด้วยมีแรงกระทำนะครับนี่คือกฎของความเร่งกฎข้อที่ 3 คือแรงปฏิกิริยา แรงปฏิกิริยา แรงปฏิกิริยาเนี่ยจะเป็นแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางในตรงกันข้าม ถ้ากฎความเร่งคือเราเตะฟุตบอลไปข้างหน้าลูกบอลลอยไปข้างหน้า แต่ถ้าแรงปฏิกิริยามันจะเกิดแรงสะท้อนในทิศทางตรงกันข้าม เช่นคนกำลังพายเรือ เวลาเราพายเรือเราพายไปข้างหลัง แต่แรงปฏิกิริยาทำให้เรือวิ่งไปข้างหน้า นี่คือทฤษฎีของไอแซคนิวตัน ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างความรู้สร้างความเข้าใจ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่นักวิทยาศาสตร์หลาย ๆ คน ก็พยายามนำเอาความรู้เนี่ยไปขยายเป็นกฎต่างๆ กฎแห่งการเคลื่อนที่หรือกฎแห่งแรงเนี่ยนะฮะของไอแซคนิวตันเนี่ยเราสามารถอธิบายไปได้แบบในทุกๆเรื่อง ไปจนถึงแบบไปจนถึงหน่วยย่อยๆในระดับอะตอมอ่ะ อืม ซึ่งพอเลยระดับอะตอมไปอ่ะเราถึงจะอธิบายไม่ได้แล้วเพราะว่าใช้กฎของนิวตันไม่ได้แล้ว เพราะมันเล็กสุดที่เรารู้ พอมันเล็กกว่าอะตอมปุ๊บเราต้องใช้กลศาสตร์ควอนตัมเพราะสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมมันจะไม่อยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันกับนิวตันอีกต่อไป ครับใช่ แล้วท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับก็เสียชีวิตลงในช่วงปี 1727 ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์ เคยเรียนเลขไหม เคยครับ ทฤษฎีแคลคูลัสเนี่ยใครเป็นคนคิดรู้ไหม เสื้อไอแซค เซอร์ไอแซคนิวตันเป็นคนคิดทฤษฎีแคลคูลัสโดยที่มีคนหนึ่งคิดคล้ายๆเขาเลย แต่ของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับด้วยวิธีการมากกว่านะครับวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับท่านเซอร์ไอแซคนิวตันแล้วนะครับผลงานของท่านมีเยอะแยะมากมายนะฮะในรายการอาจจะอธิบายได้ไม่ครบหมดน้องๆไปหาอ่านเพิ่มได้นะครับจบช่วงแรกครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์ เราไปต่อช่วงที่ 2 กันครับ เชิญเลยครับ แปะ ทันโลกทันเทค เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับทันโลกทันเทคครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
ใครเป็นคนคิดค้นกล้องถ่ายภาพครับ ให้น้องพีทและน้องแพทเดาคร่าวๆว่าเรามีกล้องถ่ายภาพเราเริ่มคิดค้นกล้องถ่ายภาพมานานแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่ปี20 ปี อุ้ยเกินนั้นน่ะเป็น100 ปีก็ยังน้อยไป 200 200 ปีก็น้อยไป 2,000 2,000 ก็เยอะไป 1,438 ปี 1,000 กว่าปี เริ่มต้นของการที่ค้นพบว่าเราสามารถเก็บภาพที่เรามีอยู่ที่เราเห็นเนี่ยแล้วบันทึกภาพไว้ได้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1,000 ท้วนเลยนะครับ 1,000 ปีที่แล้ว ใช่ คือการที่จะเกิดมาเป็นกล้องถ่ายรูปแบบอนาล็อกในยุคก่อนหน้านี้ซึ่งทุกวันนี้เราเคยพูดเรื่องกล้องดิจิตอลไปแล้วนะครับ ครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีกล้องถ่ายรูปมาเนี่ยเกือบเป็น1,000 ปีเนี่ยกล้องถ่ายรูปถ้ากล้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนะฮะต้องใช้การคิดค้นหรือการค้นพบของผู้ที่เป็นนักประดิษฐ์ถึง12 คนกว่าจะมาเป็นกล้องถ่ายรูปได้นะครับเริ่มต้นที่คนแรกเลยคนแรกคือคุณอิบอัลไฮซัมเป็นบุคคลแรกที่ค้นพบวิธีการทำงานของกล้องโดยบังเอิญโดยที่เขาไปเจาะรูห้องของเขามีห้องอยู่ห้องหนึ่งมืดมิดสนิทเลยไม่มีหน้าต่างไม่มีแสงเข้าเลยเขาไปเจาะรูห้องนั้นเจาะปุ๊บมันเกิดภาพขึ้นที่กำแพงแสงที่ลอดจากรูนั้นนะมันไปโผล่ที่กำแพงแล้วเป็นภาพข้างนอกที่กลับหัวอยู่กลับหัวจากซ้ายเป็นขวาเขาถึงได้ค้นพบครั้งแรกว่าถ้าเรามีห้องมืดๆแล้วเราเปิดรับแสงให้ทะลุเข้ามาโดยเรากันบีบลำแสงเล็กๆลำแสงที่ได้เนี่ยมันจะนำเอาภาพจากข้างนอกเนี่ยมาแสดงอยู่ข้างในได้ เจ๋ง ผ่านมาอีก600 ปี ครับ600 ปี เพราะว่าสิ่งที่คุณอัลไฮซัมเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกใครเขาก็แค่ค้นพบว่าฉันสามารถเอาภาพจากข้างนอกมาโผล่ในกำแพงได้แค่นั้นแหละหลังจากนั้นมาครับนักวิทยาศาสตร์คนที่น้องแพทเคยนำเสนอไปแล้วนั่นก็คือท่านโยฮันเนส เคปเลอร์นะฮะโยฮันเนส เคปเลอร์นี่แหละเป็นคนที่ทดลองเอาทฤษฎีนั้นนะลองมาสร้างเป็นกระจกชิ้นหนึ่งเขาทำกระโจมขึ้นมาเพื่อปิดแสงจากภายนอกแล้วเอากระจกชิ้นนั้นนะไปตั้งอยู่บนยอดกระโจมให้มันมีเลนส์ขยายฉายภาพลงมาได้ฉายภาพลงมาแล้วก็เห็นภาพลงมาบนกระดานที่พื้นจริงๆด้วยโยฮันเนส เคปเลอร์จึงเรียกสิ่งนี้ว่าหลังคาโค้งจากความมืด หลังคาโค้งจากความมืด แปลเป็นภาษาลาตินว่า Camera Obscura Obscura แปลว่าห้องมืดแล้วก็ทำหลังคาโค้งหลังคาโค้งก็สามารถส่องลงมาแล้วกลายเป็นกล้องถ่ายภาพจึงกลายเป็นคำเรียกของกล้องถ่ายภาพมาจนถึงปัจจุบันเรียกว่า Camera นั่นเอง Camera คนที่ตั้งคำนี้ขึ้นมาคือคุณโยฮันเนส เคปเลอร์นั่นเอง โยฮัน นะ เน ครับ ส หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการบันทึกภาพครับมีคุณโยฮันซานครับในปี 1685 เป็นผู้ออกแบบทฤษฎีเดียวกันกับโยฮันเนส เคปเลอร์แต่ว่าทำให้มันมีขนาดเล็กลงแต่เรายังบันทึกภาพไม่ได้เลยจนกระทั่งปี 1814 ภาพถ่ายภาพแรกของโลกจึงเกิดขึ้นคุณโจเซฟ นิโซฟอร์เนียฟคนนี้เป็นชาวฝรั่งเศสเขาทดลองทำอะไรบางอย่างครับเขาเอาน้ำยาเคมีตัวหนึ่งมาทาลงบนแผ่นเหล็กเสร็จแล้วก็อยู่ในห้องมืดไม่มีแสงเข้าแล้วเขาทดลองโดยการเปิดหน้าต่างแวบเดียวเปิดหน้าต่างช่วงเวลาเดียวเปิดหน้าต่างไปแวบแล้วก็ปิดเลยแสงก็พุ่งเข้ามาโดนน้ำยาเคมีนั้นพอการเวลาผ่านไปน้ำยาเคมีนั้นแห้งเปิดหน้าต่างมาดูอีกทีหนึ่งภาพหน้าต่างข้างนอกถูกบันทึกไว้บนแผ่นเหล็กนี้เรียบร้อยนั่นคือภาพแรกภาพถ่ายภาพแรกของโลกอยู่บนเหล็กอยู่บนแผ่นเหล็กโดยคุณนิโซฟอร์เนียฟหลังจากนั้นก็เริ่มมีการพัฒนาวิธีการที่จะบันทึกภาพให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยคุณหลุยส์ชาร์กมังเตดาแกก็พยายามที่จะหาวิธีการพัฒนาสารเคมีที่จะบันทึกภาพให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้ถ่ายภาพได้เร็วขึ้นให้อยู่คงทนมากขึ้นโดยใช้แผ่นโลหะทองแดงอาบสารประกอบสารเคมีที่ประกอบด้วยจะทำจากแร่เงินเขาเรียกว่าซิลเวอร์ไอโอไดด์เปิดรับแสงได้น้อยลงก็สามารถบันทึกภาพลงไปบนแผ่นทองแดงได้ทฤษฎีนี้จึงถูกตั้งชื่อว่าดาแกโรไทป์ในเวลาต่อมา ดาแกโรไทป์นี่นะครับต่อมาครับ
คุณโจเซฟเพชรวาวนะครับนักประดิษฐ์กล้องชาวฮังการีนะครับได้สร้างเลนส์ถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายภาพคนเป็นภาพแรก ถือว่าประสบความสำเร็จในการถ่ายภาพพอร์เทรตภาพแรกทฤษฎีการถ่ายภาพก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคนที่ค้นพบสูตรสารเคมี แล้วคนที่ทำให้เราคุ้นเคยมากที่สุดคือใครครับ เจ้าของโลโก้สีเหลืองๆแล้วมีแฉกๆมีตัว K ตัว O ตัว D ตัว A ตัว K อ๋อ รู้จักโกดักไหม ไม่ อ้าวเกิดไม่ทันรุ่นนี้เกิดไม่ทันรุ่นนี้รู้จักนะฮะโกดักนั่นก็คือคุณ ไม่รู้จัก จอร์จอีสแมนนั่นเอง โอ้จอร์จ คุณจอร์จอีสแมนก็คิดค้นแผ่นฟิล์ม อ๋อ แล้วก็ทำม่านชัตเตอร์ขึ้นมา แล้วก็สลับสับแสงเข้าไปในฟิล์มอาบเคมีปุ๊บเอาฟิล์มนั้นไปล้างไปแช่ในน้ำยาในห้องมืด พอฟิล์มนั้นแห้งออกมาก็กลายเป็นภาพถ่าย โอ้ เกิดเป็นกล้องถ่ายภาพโกดักอีสแมนตั้งแต่นั้นแล้วก็เกิดเป็นฟิล์มภาพยนตร์ด้วยในเวลาต่อมา ซึ่งอันเนี้ยเริ่มต้นกันที่ปี 1900 ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นการพัฒนาแล้วมันไม่ใช่การคิดค้นละนะฮะคนที่ทำกล้องไลกานะครับคุณออสการ์บานักก็สร้างกล้องไลกา35มิลลิเมตรขึ้นมาแล้วก็คุณวิลเลียมเฮอร์เชลคุณคนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นคนกำหนดคำว่าการถ่ายภาพขึ้นมานั่นคือโฟโตกราฟีถ้าโลกนี้ใครตั้งชื่อคาเมล่าคือโยฮันเนส เคปเลอร์แต่ถ้าใครตั้งชื่อรูปถ่ายว่าโฟโต้ก็ต้องยกให้วิลเลียมเฮอร์เชลแถมให้อีกคนหนึ่งคุณเอ็ดวินแลนด์เป็นผู้คิดค้นกล้องโพลารอยด์ โพลารอยด์ ถ่ายปุ๊บแลบลิ้นออกมาแฟบเอามาสะบัดเป่าๆแล้วได้รูปเลยไม่ต้องเอาไปล้างไปอัดกล้องโพลารอยด์นะครับซึ่งคุณที่คิดค้นก็คือคุณเอ็ดวินแลนด์นะฮะนี่ครับทำให้เราได้เรียนรู้กันนะครับในประวัติศาสตร์ว่าใครกว่าจะมาคิดค้นเป็นกล้องถ่ายภาพหรือเป็นกล้องถ่ายรูปสมัยใหม่ยุคดิจิตอลทุกวันนี้ได้นะโอ้โหนะถ้าไม่มี12คนนี้หรือถ้าไม่มีคนก่อนหน้านี้ที่คิดค้นมานะครับจอร์จอีสแมนก็ไม่สามารถทำกล้องถ่ายรูปได้แล้วลูกน้องจอร์จอีสแมนนี่แหละเป็นคนคิดค้นกล้องดิจิตอลขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าโกดักเนี่ยไม่พัฒนาตัวเองก็เลยพลาดท่าจนกระทั่งล้มละลายไปในที่สุดนะฮะทุกวันนี้ก็เหลือแต่สิทธิบัตรนะครับที่เอาไว้เป็นอนุสรณ์สำหรับโลกใบนี้นะครับนี่คือทันโลกทันเทคในช่วงที่2ครับเราไปต่อกันช่วงที่3เลยนะครับระวังภัยไซเบอร์ระวังภัยไซเบอร์ช่วงระวังภัยไซเบอร์วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความเชื่อที่ผิดที่คนทั่วไปมักจะส่งต่อกันในโลกโซเชียลนะครับการส่งต่อความเชื่อผิดในโลกโซเชียลเนี่ยนอกจากจะทำให้มันกลายเป็นความเชื่อที่ฝังใจบางคนที่ไม่รู้เท่าถึงเรื่องนี้ก็อาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไปเลยเพราะว่ามีคนส่งต่อกันเยอะมากส่งไปกันเยอะๆส่งกันแบบไม่บรรยะบรรยังส่งกันแบบไม่ตรวจสอบส่งกันแบบไม่ดูข้อมูลข้อเท็จจริงมันก็กลายเป็นความเชื่อผิดได้นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมเข้าไปในหัวสมองคนได้เรามาดูกันทีละเรื่องมีเป็น100เรื่องครับที่ไม่ถูกต้องนะฮะทำได้หลายตอนเลยแต่วันนี้ผมจะทำมาสัก2ตอนก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องแรกเลยนะฮะเขาไปหากันมานะส้มตำใส่เปลือกมะนาวทำให้เป็นมะเร็งเขาบอกเวลากินส้มตำเนี่ยใส่มะนาวบีบลงไปในส้มตำใส่มะนาวอยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกว่าบีบเอาแต่น้ำได้แต่อย่าใส่เปลือกลงไปเพราะถ้าใส่เปลือกลงไปปุ๊บเนี่ยจะกินเข้าไปเยอะๆจะทำให้เป็นมะเร็ง ไม่จริง จริงหรือไม่จริงครับไม่ค่อยเห็นคนทำส้มตำใน TikTok ครับเขาก็ใส่ไม่เป็นไร เขาก็ตำลงไปเลยนะทั้งเปลือกเลยนะเขาทำหลายนั่นน่ะสิไม่เห็นเป็นไรถ้าเกิดเรากินเปลือกส้มได้เราก็กินเปลือกมะนาวได้โอ้โหนี่นะฮะมะนาวเนี่ยจริงๆมีประโยชน์มากนะใช่มะนาวเนี่ยให้น้ำที่อยู่ข้างในเขานี่นะฮะมีฤทธิ์เป็นกรดมีกรดเยอะเลยนะแต่ถ้าเราใส่เปลือกลงไปด้วยเนี่ยนะมันจะมีกรดเยอะกว่าเดิมอีกแต่ละกรดเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายสร้างความชุ่มชื้นนะฮะช่วยการย่อยอาหารช่วยการสลายโมเลกุลจุลินทรีย์ต่างๆอยู่ในร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นเปลือกมะนาวไม่สามารถทำให้เราเป็นมะเร็งได้นะครับไม่จริงนะครับต่อมาครับความเชื่อที่2นะฮะเขาบอกว่าถ้าอยากจะรักษาสารพัดโรคให้กินบอแร็กซ์เข้าไปโอ้โหบอแร็กหนักเลยบอแร็กนี่เป็นสารเคมีนะครับอยู่ดีๆเราจะไปกินเลยได้ไงเพราะว่าคุณสมบัติของบอแร็กเนี่ยคือเป็นโซเดียมเตตะบอเลต
ก็เคยแพทย์ยังรู้เลยว่าควรกิ ใช่ น เพราะว่าครูบอกว่าบอแลกอันตรายมาก บอแลกอันตรายเพราะอะไรรู้ไหมเขาเอาไปชุบทองชุบโลหะได้ ใช่ มันสร้างแรงตึงผิวให้กับวัตถุต่างๆ ได้ ก็คือ นะค ถ้า รับ เกิดเรากินมันจะไม่ดีต่อท้องเรา คือการเอาบอแลกมาใช้เป็นส่วนผสมของอาหารในการเตรียมอาหารในสัดส่วนที่น้อยใช้ได้ แต่บอแลกเป็นสารเคมีที่ไม่ควรเข้าสู่ร่างกาย ไม่ควร เพราะฉะนั้น เลย การรักษาสารพัดโรคไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ ความเชื่อต่อไปน่ากลัวกว่าอีกครับ ฮะ น้ำยาทาเล็บ โอ้โห เอามาทาฟันจะช่วยให้ฟันขาว ไม่ ยิ่ง จริ ขึ้ ง น เลย ใครแชร์ โอ้โหใครแชร์ตี ใครแชร์ ใครแชร์ตีตายพูดสิ ใครแชร์ตีนนี่แตกเลย อีมือแตกเลย พี่งงจะเอา นี่ เอาน้ำยาทาเล็บมาทา ข้างในน้ำยาทาเล็บมีอะไรครับ มีสารอันตราย มี มีเคมี เรารู้ว่าอันตราย แต่สารนั้นเราเรียกว่าฟอร์มาดีไฮเรซินถ้าเราไปทาฟันนะครับ โดนเข้าไปในปากหรือลำคอ คุณจะเวียนหัวตาลายหน้ามืดคลื่นไส้ และถ้ามีผลเข้าไปมากๆ อาจจะทำให้สูญเสียความทรงจำได้ด้วย โอ้โห เพราะฉะนั้น โอ้ อย่าเด็ดขาดอีกอันหนึ่งอันนี้ก็หาใครชอบกินชานมไข่มุกนี่เด็ก2 คนชอบกินชานมไข่มุกเขาบอกว่า โอ้ my กินเม็ดชานมไข่มุก เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง อันนี้ฉันไม่เชื่อ ไม่เชื่อเพราะอะไร เพราะว่ามันคือแป้ง โอ้โห สุดยอดเลย ไข่มุกที่เรากินในชานมไข่มุกนี่นะครับ เป็นแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งมีขบวนการเล็กน้อยที่จะทำให้เขาเป็นก้อนกลมๆ แล้วมีเนื้อหยุ่นๆ อยู่ภายนอกได้ เวลาผสมเนี่ยเขาต้องผสมพวกสารสไตรีนอะซิโตฟีโนนนะครับ เพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับ ถามว่าสารพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนที่เขาผสมส่วนที่เป็นแป้งไข่มุก เสร็จแล้วไอ้ตัวแป้งไข่มุกตัวเนี้ยมันจะต้องไปผ่านความร้อนให้สุกก่อน ความ ซึ่ง ร้อน สารเหล่านี้ ก็คือ มันจะหายไปแล้ว ความร้อนมันจะทำให้สุก และถ้าเกิดทำไม่สุกมันจะ สารมันหายไป หายไปเลย สารมันหายไปเนี่ยเราก็บริโภคได้ ถ้าเขาจะเอาสารนั้นให้มันติดกับไข่มุกมาจนถึงเรากินได้ มันจะเป็นไปได้ยากมากเพราะว่า แสดงว่าไข่มุกนั้นยังไม่ผ่าน ยัง ความ ไม่ ร้อน ผ่าน เลย มันก็จะเละๆเพราะฉะนั้นไม่จริง ถ้าเราจะกินชานมไข่มุกแล้วกลัว เราก็ทำไข่มุกเองแล้วก็สั่งแค่ชา แล้วก็เอาไข่มุกเข้าไป แล้วเราทำไข่มุกเองนี่คือเราเอาแป้งมันสำปะหลังมาปั้นเองเลย ใช่ปั้น โด เอง ยที่ไม่ใส่สารใดๆเลย ใช่ไม่ใส่ใส่สารอย่างเดียวก็คือน้ำตาล มันออกมามันก็จะเละๆหน่อย เพราะเราทำเอง ไม่เป็นไร ยอม ยอม โอเค ขอ ตาม คำปล นั้ อน ดขอคำปลอดภัย ตามนั้นเป็นไงฮะ นี่ไปแค่ไม่กี่เรื่องเองนะ หมดเวลาช่วงที่ 3 แล้วระวังภัยไซเบอร์นะฮะ โอ้โหไปแค่ไม่กี่เรื่อง ยังมีอีกเป็น100 เรื่องนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวผมจะไปคัดเอาเรื่องที่แบบว่าสำคัญ โดยเฉพาะไอ้พวกที่แบบว่าบอกว่ามะนาวรักษามะเร็งได้กินมะนาวกับโซดารักษามะเร็งได้ เดี๋ยวจะมาบอกว่าบำรุงร่างกายได้แต่ว่าไม่รักษามะเร็งนะฮะไปพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วง Kids ทัน IT เชื่อว่าทุกครอบครัวคงเคยประสบปัญหาหรืออาจจะกำลังประสบปัญหานี้อยู่คือลูกๆไม่นอนหลับสักทีเรียกได้ว่าหลับแป๊บเดียวก็ตื่นอีกแล้วกว่าจะนอนได้แต่ละครั้งใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวซึ่งการนอนหลับที่ดีคืออะไรโดยทั่วไปตามการแพทย์การนอนหลับที่ดีคือตั้งแต่ 6-8 ชั่วโมงขึ้นไปซึ่งการนอนหลับที่ดีของเด็กๆคือการนอนหลับเป็นเวลาหลับสบายและตื่นตรงเวลาสำหรับสาเหตุที่ลูกไม่ยอมนอนแบบยาวๆเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นเด็กๆแยกกลางวันกลางคืนไม่ออกการพาลูกเข้านอนแบบผิดวิธีและบรรยากาศของห้องนอนที่ไม่เหมาะสมวันนี้ทีมงาน Kids ทัน IT จะมานำเสนอเคล็ดลับวิธีฝึกลูกนอนหลับเป็นเวลามาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแรกนั้นคือช่วงเวลาก่อนนอนสำคัญมากหากคุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกนอน2 ทุ่มก็ควรที่จะให้ทำกิจกรรมให้เสร็จตอน1 ทุ่มครึ่งเพื่อเตรียมตัวเข้านอนโดยอาจจะมีการเปิดไฟเพื่อให้รู้ว่าถึงเวลานอนแล้วเป็นแสงส้มๆสลัวๆจะช่วยให้มีจิตใจที่สงบและกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งเมลาโทนินที่ทำให้รู้สึกง่วงได้ทำกิจวัตรต่างๆให้เป็นสเต็ปอย่างการทำกิจกรรมต่างๆก่อนนอนเช่นอ่านนิทานจบได้เวลานอนโดยต้องเป็นเวลาและเป็นไปตามแบบเดิมก็จะช่วยให้ลูกรู้ว่าช่วงเวลาไหนควรทำอะไรและถึงเวลานอนก็จะทราบและนอนได้อย่างเป็นเวลาแถมนอนหลับยาวแบบหายห่วง
พยายามหลีกเลี่ยงเสียงที่ดังเพราะเด็กๆมักจะได้ยินเสียงขนาดที่เรียกว่าเสียงเล็กๆน้อยๆก็ตื่นกันแล้วดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะพยายามลดเสียงเท่าที่จะทำได้เช่นเสียงทีวีเสียงเพลงก็จะช่วยให้การนอนของลูกน้อยอบอุ่นและอุ่นใจได้มากขึ้นก็เป็นการฝึกลูกนอนหลับได้อีก1วิธีเลยปลุกลูกทุกเช้าในเวลาเดิมเช่นปลุกตอน7 โมงเช้าเพื่อให้ลูกเตรียมตัวไปโรงเรียนให้ลูกรู้ว่าได้เวลาไปโรงเรียนแล้วยิ่งถ้าหากลูกมีอาการอยากขอนอนหลับต่อหรือไม่อยากตื่นให้บอกกับลูกว่าเป็นเพราะเมื่อคืนนอนดึกทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอดังนั้นถ้าไม่อยากอ่อนเพลียก็จะต้องรีบนอนไวๆเพื่อให้ร่างกายสดชื่นพ่อแม่ต้องร่วมด้วยช่วยกันในใจก็อยากให้เด็กๆนอนไวแต่พ่อแม่ยังคงนั่งเล่นมือถือหรือคอมพิวเตอร์อยู่หรือดูซีรีส์อยู่จะให้ลูกนอนหลับกันได้อย่างไรเพราะมีทั้งเสียงแสงดังนั้นพ่อแม่ต้องบอกกับตัวเองว่าเราต้องนอนพร้อมลูกหรือให้เขานอนหลับไปเสียก่อนค่อยมาทำกิจกรรมของเราได้แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังอาจจะแยกห้องออกมาเพื่อไม่ให้ไปรบกวนลูกที่นอนหลับอยู่ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับการฝึกลูกนอนหลับเป็นเวลาที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทคเจอกันสัปดาห์หน้านะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีครับกรุงเทพมหานคร10400ครับรายการของเรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับเว็บไซต์ของเราคือ www.etvthai.tv ครับครับผมแล้วก็มี Facebook Page ด้วยนะครับ ETV Channel ครับครับผมนะฮะเรามาเจอกันแบบนี้นะครับกับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้ใหม่ๆที่จะทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้มากยิ่งขึ้นในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอน์สไตน์ก็กลายเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุไม่มากเลยครับแค่จบการศึกษาก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ได้เลยเพราะว่าเก่งเกินอาจารย์อีกนะฮะไปช่วยแบบศาสตราจารย์ได้เลยนะฮะสุดยอดมาก1903ไอน์สไตน์แต่งงานกับคุณมิเลวามารีคนนี้แหละครับคือคนที่ปิดทองหลังพระมีเรื่องเล่ากันนะว่าวันที่ไอน์สไตน์ได้รางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์เงินรางวัลทั้งหมดที่ได้เนี่ยเขาต้องเอาไปให้ภรรยาเขาเลยนะเพราะว่าภรรยาเขาอ่ะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำสูตรคำนวณทั้งหมดภรรยาเขาเป็นสุดยอดนักคณิตศาสตร์ที่เก่งมากๆแล้วเป็นคนช่วยงานไอน์สไตน์คือไอน์สไตน์เนี่ยคิดทฤษฎีนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยเอาไปคำนวณดูซิให้ภรรยาคำนวณดูถ้าเราไม่มีไมเคิลฟาราเดย์ในวันนี้โลกของเราจะไม่มีอะไรบ้างครับไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้ามือถือไม่มีมอเตอร์ไม่มีมอเตอร์นี่คือไม่มีรถนะไม่มีรถไม่มีรถไม่มีเครื่องจักรไม่มีอะไรอีกไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมไม่มีแอร์เราจะไม่มีหลายอย่างมากเลยแล้วเราจะอยู่กันยังไงครับถ้าเราไม่มีไมเคิลฟาราเดย์พอเครื่องยนต์ติดแล้ววิ่งไปเราต้องการกระแสไฟกลับมาชาร์จแบตเตอรี่เหมือนเดิมเราก็เอาตัวไดชาร์จเนี่ยไดชาร์จเนี่ยเรียกไดชาร์จถูกต้องเลยเพราะว่ามันคือไดนาโมชาร์เจอร์ก็เอาแรงหมุนเนี่ยเอาสายพานเนี่ยไปหมุนไดนาโมชาร์เจอร์เพื่อหมุนเพื่อสร้างกระแสไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่คิดค้นครั้งเดียวได้2 อย่างเลยได้ทั้งมอเตอร์ที่ใช้ไฟฟ้าในการสั่งให้หมุนแล้วก็ได้เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าที่เป็นไดนาโมด้วยสุดยอดไหมถ้าเราจะบอกว่ามะนาวรักษาโรคมะเร็งได้จริงเราต้องกินมะนาวเป็นปริมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ1 ลิตรไม่1 ลิตรน้อยไปจบชีวิตจบถ้าเราจะให้สารหรือเซลล์มะเร็งในร่างกายเราเนี่ยนะฮะยับยั้งการเจริญเติบโตได้แค่หยุดนะหยุดไม่ให้มันโตไปแบบนี้นะแต่ไม่ได้ฆ่ามันด้วยนะหยุดเฉยๆเราต้องดื่มน้ำมะนาวเป็น1,000 ลิตร